ถ่ายแล้วแต่ตอนนี้ต้องถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเป็นหลักฐานนะครับตอนนี้เราสั่งของมาแล้วนะครับของออนไลน์นี่เก็บเงินปลายทางครับนี่จะจ่ายเงินสดไม่จ่ายเป็นโอนเข้าบัญชีนะครับก็โอนเข้าบัญชีนี่ถ้าเกิดผิดพลาดมามันออกยาก 9,410 บาทครับอันนี้ขออนุญาตเขาแล้วนะครับนี่ค่อนข้างที่จะดีอยู่ค่อนข้างที่เก็บมาดีนะครับป้องกันโอ้ห่อมันดีมากวางลงอันนี้เป็นกระเป๋าข้างในกล้องที่นั่นอยู่ข้างในเนาะต้องเปิดที่มันติดไหม